เลยสวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมครับวันนี้กบเมืองสี DIY ครับพี่น้องเป็นไรมื่อนี้สีมาเห็ดยังวะปืนล่มปืนอารมณ์ปืนยิงล่มชักโครกพี่น้องชักโครกตัดทอเขาสีมาตัดแปลงเบิ่งว่าอันสีได้ใส่ได้ผลบ่คือบ่ได้ผลมาประกอบเลยครับนี่ก็สิมีปลาปิด2 นิ้วครับใส่จุกยางจุกหม้อไส้ที่มันขาดแล้วพี่น้องอันนี้เจวัดดมอันนี้ช่องเหลืองใส่สีพี่น้องนี่ใส่สี
รียมยิงทดสอบครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดลมอัดลมเข้าไปเลยเอาซอบๆกัน2 บาทพอแล้วเอาสิลองเอากระดาษยัดเข้าไปไปเลยยิงกล่องนะเล่นกันเถอะกระสุนหลวมเดี๋ยวอัดอะไรไหมเอาปิดมันปิดทางได้เดี๋ยวเราไปเล่าในห้องน้ำแช่ครับพี่น้องเอามาเพิ่มเติมใส่อย่างเราเพิ่มเนี่ยน้ำปั่นโซ่ส่วนเอาใส่น้ำลงไปประมาณสักนี้แหละอัดลมเดี๋ยวมาลองเติมอันนี้มันตัดครับผ้าตามไปก่อนเดี๋ยวหน้ากระจายเอาอีกไม่ห้างเลยไหมอ๋อน้ำห้างขาปีไปจังเลยครับมาลองดูกันกระแตงนะเดินตาก็หาของห้องคือไปรีวะลงไปแล้วครับผมจริงๆแล้วต้องปิดห้องฝั่งนู้นด้วยไหมโอเคครับแล้วให้บุ้มปิดนะแล้วทำไงเดี๋ยวถึงจะรู้ว่าอย่าเพิ่งดิเคาะเรียกมันเอาบอกเอากันเป็นหน้าผมนะ